สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ Puma เป็นรถรบทหารราบ IFV ที่พัฒนาขึ้นโดย PSM ซึ่งเป็นบริษัทร่วมลงทุนระหว่าง KMW และ Rheinmetall Land System ของเยอรมนีในบรรดารถ IFV ถือว่ามีระบบป้องกันที่ดีที่สุดและราคาที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่ 17 ล้านยูโรทำให้ Puma เป็นที่จับตามองของกองทัพทั่วโลก คลิปนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกถึงคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่น่าสนใจของ Puma กันค่ะ เริ่มจากเบื้องหลังของการพัฒนากันก่อนเลยค่ะ ในปี 1984 เยอรมนีได้เริ่มพัฒนารถถังเพื่อสนับสนุนทหารราบรุ่นใหม่นั่นก็คือ Marder 2 เพื่อทดแทน Marder 1 ที่ใช้งานมาตั้งแต่ปี 1969 อย่างไรก็ตามในระหว่างการพัฒนาสหภาพโซเวียตได้ล่มสลายและสงครามเย็นสิ้นสุดลงทำให้เยอรมนีได้เริ่มโครงการใหม่ที่มีชื่อเรียกว่า NGP ในปี 1996เพื่อพัฒนารถรบหลายประเภท เช่น รถถัง รถรบทหารราบ และรถเกราะป้องกันอากาศยานภายใต้แพลตฟอร์มหรือฐานงานเดียวกัน ซึ่งจะทำให้มีต้นทุนที่ต่ำกว่าเดิม แต่เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการพัฒนาโครงการที่สูงเกินไปทำให้โครงการถูกยกเลิก ต่อมาในปี 1998 เยอรมนีได้เริ่มพัฒนารถทหารราบรุ่นต่อไปที่มีน้ำหนักประมาณ 50 ตันอีกครั้งแต่หลังจากเหตุการณ์9/11ความต้องการได้เปลี่ยนแปลงไปโดยต้องการให้รถรบทหารราบรุ่นใหม่สามารถขนส่งทางอากาศได้โดยใช้เครื่องบิน A400M และสามารถปฏิบัติการในต่างประเทศได้ดังนั้นในปี 2002 เยอรมนีจึงเริ่มพัฒนารถใหม่อีกครั้งที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิมโดยมีข้อกำหนดที่ระบุไว้ในขณะนั้นก็คือ 1. ต้องมีระบบป้องกันที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเป็นอันตรายต่อลูกเรือได้ดีที่สุด2. ต้องสามารถปฏิบัติการร่วมกับรถถังเลโอพาร์ด 2 ได้ในปฏิบัติการความเข้มข้นสูง 3. ต้องให้การสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์สูงสุดแก่ทหารราบ 4. ต้องสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อมเช่นทะเลทรายขั้วโลกหรือสภาพแวดล้อมอื่นๆ 5. ต้องสามารถขนส่งทางอากาศไปยังทุกที่ในโลกได้ในช่วงแรกของโครงการชื่อที่ถูกเสนอคือ Panther ซึ่งเป็นชื่อของรถถังที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2แต่ชื่อนี้ก็ถูกปฏิเสธดังนั้นจึงเปลี่ยนมาเป็น Eagle แต่ก็ดูอ่อนแอเกินไปจนกระทั่งชื่อสุดท้ายที่ถูกเรียกก็คือ Puma ในส่วนของลักษณะเฉพาะมาเริ่มต้นกันที่จุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ Puma นั่นก็คือระบบป้องกันโดย Puma มีระบบป้องกันที่โดดเด่นอยู่ 3 อย่างด้วยกันอย่างแรกคือระบบป้องกันตัวเองอัตโนมัติหลายฟังก์ชัน MUSS ซึ่งเป็นระบบป้องกันเชิงลุกแบบ Soft Kill ระบบ MUSS นั้นประกอบด้วยเซ็นเซอร์ 4 ตัวอุปกรณ์ตรวจจับที่สามารถตรวจจับวัสดุโดยรอบได้ 360 องศาอุปกรณ์ก่อการรบกวนอุปกรณ์ที่ใช้สร้างสัญญาณรบกวนเพื่อขัดขวางระบบนำวิธีของขีปนาวุธเครื่องยิงลูกระเบิดควัน 2 เครื่องอย่างที่ 2 คือเกราะคอมโพสิต AMAP แบบแยกส่วนโดยสามารถติดตั้งเกราะเพิ่มเติมได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและภารกิจในสนามรบและให้การป้องกันระดับ A และการป้องกันระดับ C ซึ่งสามารถเลือกได้ตามสถานการณ์เกราะระดับ A นั้นมีความแข็งแกร่งสูงมากโดยเป็นไปตามมาตรฐาน STANAG 4569 ของ NATO ซึ่งเป็นมาตรฐานที่กำหนดระดับความแข็งแกร่งของเกราะทั้งหมด 6 ระดับเกราะระดับ A นั้นจัดอยู่ที่ระดับที่ 5 ซึ่งมีความแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวในส่วนของด้านหน้าสามารถป้องกันการโจมตีจาก RPG และกระสุนเจาะเกราะขนาด 30 มม. ได้ส่วนด้านข้างสามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะขนาด 14.5 มม. ที่ผลิตโดยรัสเซียได้นอกจากนี้ด้านหน้าของตัวรถยังมีการป้องกันเป็นพิเศษด้วยเกราะนิลาถึง 2 ชั้นรวมถึงเกราะเซรามิกและเกราะเหล็กทำให้รถคันนี้มีความสามารถในการป้องกันตัวได้ดีกว่ารถ IFV ทั่วไปที่อยู่ในระดับเดียวกันเกราะนิลาถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ไขข้อจำกัดของเกราะปฏิกิริยาระเบิดซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อกำลังพลรอบข้างเมื่อมีการระเบิดโดยนิลาจะใช้สารโพลิเมอร์ประเภทอีลาสโตเมอร์ซึ่งจะพองตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วเมื่อถูกกระแทกเมื่อ Puma อยู่ในระดับการป้องกันระดับ A นั้นรถจะมีน้ำหนักประมาณ 31.5 ตันซึ่งเบาพอที่จะใช้เครื่องบิน A400M เพื่อขนส่งได้เมื่ออยู่ในสถานะการป้องกันระดับ C จะสังเกตเห็นได้ว่าชั้นเกราะที่ติดตั้งประกอบด้วย 3 ส่วนหลักได้แก่ส่วนสีน้ำเงินคือชั้นแผ่นเกราะกันกระสุนส่วนสีเหลืองคือชั้นเกราะแบบแพสซีฟและส่วนสีเขียวคือชั้นเกราะแบบปฏิกิริยา
ระดับการป้องกัน C นั้นซึ่งเป็นมาตรฐานการป้องกันสูงสุดของนาโตเหมือนกับระดับ 6 เลยทีเดียวซึ่งหมายความว่ารถคันนี้สามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะขนาด 30 มม. จากด้านหน้าและด้านข้างรวมถึงกระสุนระเบิดแรงสูงขนาด 155 มม. นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันการโจมตีด้วย RPG จากด้านข้างและทนต่อทุ่นระเบิดขนาด 10 กิโลกรัมได้อีกแต่เมื่ออยู่ในระดับการป้องกันระดับ C น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเป็น 43 ตันทำให้การขนส่งทางอากาศด้วยเครื่องบินนั้นต้องใช้เครื่องบินถึง 4 ลำเพื่อขนส่งพูม่าได้ 3 คันโดยใน 3 ลำแรกจะขนส่งรถที่อยู่ในระดับการป้องกันระดับ A ส่วนลำสุดท้ายจะใช้สำหรับขนส่งชุดเกราะเพิ่มเติมอย่างที่ 3 คือการจัดวางภายในของรถป้อมปืนจะไม่มีคนควบคุมโดยตรงแต่จะถูกควบคุมจากภายในของตัวรถทำให้ลูกเรือปลอดภัยมากขึ้นนอกจากนี้ทั้งห้องเครื่องยนต์และห้องพักของลูกเรือยังมีระบบป้องกันอัคคีภัยและระบบป้องกันสารเคมีชีวภาพและรังสีที่สมบูรณ์แบบต่อมาในส่วนของความคล่องตัวกันบ้างค่ะอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือความคล่องตัวสูงเพื่อให้รถหุ้มเกราะพูม่าสามารถร่วมปฏิบัติการกับรถถังเลโอพาร์ด 2 ได้ในภารกิจที่ท้าทายรถจึงถูกติดตั้งด้วยเครื่องยนต์ MTU 892 ขนาด 10 สูบซึ่งให้กำลังสูงถึง 1,088 แรงม้าทำให้พูม่ามีกำลังเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดเมื่อเทียบกับรถหุ้มเกราะประเภทเดียวกันในปัจจุบันและให้มีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่เทียบกับ Leopard 2 วิศวกรได้ออกแบบให้มีการลดขนาดของเครื่องยนต์ลงพร้อมติดตั้งเกียร์ 6 สปีดมีระบบการป้องกันการสะเทือนนอกจากนี้ยังสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ครั้งมาในส่วนของอาวุธกันบ้างค่ะมีอาวุธหลักเป็นปืนขนาด 30 มม. MK30-2/ABM ซึ่งสามารถยิงด้วยความเร็วสูงสุด 200 นัดต่อนาทีและยังสามารถใช้กระสุนระเบิดกลางอากาศได้โดยจะมีกระสุนระเบิดกลางอากาศจัดเก็บไว้ภายใน 200 นัด นอกจากนี้ระบบการบรรจุกระสุนยังออกแบบมาให้สามารถสลับเปลี่ยนชนิดของกระสุนได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะยิงกระสุนชนิดใดไปก่อนหน้านี้ก็ตามนอกจากปืนหลักแล้วยังมีอาวุธอื่นๆติดตั้งเพิ่มเติมอาทิปืนกลรวมแกนขนาด 5.56 มม. มีขีปนาวุธต่อต้านรถถังอเนกประสงค์สไปค์เพื่อให้สามารถต่อสู้กับรถถังได้ติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 76 มม. เลือกเปลี่ยนตามความเหมาะสมได้นอกจากนี้ยังมีระบบ Hunter Killer ที่ทำให้ผู้บังคับรถและพลประจำปืนสามารถสังเกตการและโจมตีศัตรูได้อย่างอิสระทำให้สามารถเข้าสู่การต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ากำลังโจมตีค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับรถหุ้มเกราะของประเทศอื่นๆที่ส่วนใหญ่มีปืนขนาด 35-40 มม. แต่พูม่ากลับใช้ปืนขนาด 30 มม. ซึ่งถือว่าเล็กกว่าและในโครงการจัดหารถหุ้มเกราะของเนเธอร์แลนด์ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่ารถ CV90 ของสวีเดนซึ่งใช้ปืนขนาด 35 มม. ได้รับการคัดเลือกเนื่องจากความสามารถเอาชนะรถ BMP-3 ของรัสเซียซึ่งมีเกราะเสริมได้ดีกว่านอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ในเดือนธันวาคม 2022 ที่พูม่าจำนวน 18 คันที่ต้องร่วมเข้าฝึกซ้อมกับกองทัพนาโตเกิดปัญหาทางด้านเทคนิคจนไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดทำให้ต้องนำรถถังอย่างมาเธอร์มาใช้แทนซึ่งเหตุการณ์นี้ส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัท Limeter ลดลงถึง 7%และจากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาระบุว่าปัญหาหลักไม่ได้เกิดจากตัวรถแต่เป็นปัญหาเรื่องการบำรุงรักษาอย่างไรก็ตามที่ได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้วปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของพูม่าเกิดจากการที่เดิมมีแนวคิดที่จะพัฒนารถให้เป็นแบบฐานงานร่วมกันระหว่างรถถังและรถถังสนับสนุนทหารราบแต่หลังจากเหตุการณ์ในวันแนวคิดในการพัฒนาก็เปลี่ยนไปมุ่งเน้นไปที่ความสามารถในการส่งกำลังบำรุงทางอากาศอย่างรวดเร็วทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาจากการเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดเหล่านี้ทำให้พูม่ามีน้ำหนักที่ลดลงเพื่อให้สามารถขนส่งทางอากาศได้และมีเกราะป้องกันที่สามารถรับมือกับระเบิด RPG ได้จากทุกทิศทางรวมถึงสามารถป้องกันระเบิดแสวงเครื่องได้เป็นอย่างดีแต่ในขณะเดียวกันก็มีการกำหนดให้พูม่ามีสมรรถนะที่สูงมากเช่นระบบป้องกันอาวุธเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์และมีกำลังเครื่องยนต์ที่เทียบกับรถถังเลโอพาร์ดทำให้แนวคิดของพูม่ากลายเป็นรถหุ้มเกราะที่ไม่ชัดเจนว่าถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีการต่อสู้แบบกองโจรหรือเพื่อสู้รบกับกองทัพรัสเซียในยุโรปตะวันออกนอกจากนี้ราคายังสูงถึง17 ล้านยูโรซึ่งแพงกว่ารถหุ้มเกราะทั่วไปถึง 4-5 เท่า
และมีราคาใกล้เคียงกับรถถัง K2 Black Panther ของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในรถถังที่ขายดีที่สุดในโลกในปัจจุบันประเทศเดียวที่ใช้พูม่าเป็นหลักก็คือเยอรมนีโดยเยอรมนีเคยมีแผนที่จะจัดหาพูม่าจำนวน405คันในปี 2009 แต่ภายหลังได้ลดลงเหลือเพียง350คันและในปัจจุบันมีพูม่าที่อยู่ในการปฏิบัติการจริง342คันพร้อมกับอีก8คันที่ใช้เพื่อการฝึกอบรมบริษัทไลน์เมทัลผู้ผลิตพูม่าตระหนักดีว่ารถคันนี้มีความสามารถด้านความคล่องตัวและการป้องกันอยู่ในระดับสูงสุดเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกันแต่ก็มีปัญหาด้านราคาและความคลุมเครือในแนวคิดการออกแบบซึ่งทำให้การขายในตลาดต่างประเทศเป็นไปได้ยากดังนั้นจึงพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาพูม่าให้ดีขึ้นแต่พบว่าต้นทุนในการพัฒนานั้นสูงเกินไปจึงตัดสินใจที่จะเริ่มพัฒนายานรถรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อการส่งออกแทนและผลลัพธ์ที่ได้จากการพัฒนาขึ้นมาใหม่นั้นก็คือ Lynx นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Puma และท่านผู้ชมชอบรถถังรุ่นไหนเพราะเหตุใดเขียนคอมเมนต์มาเล่ากันได้นะคะและถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องและขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางนะคะเพราะการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์สมัครสมาชิกล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาเนื้อหาใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านรับชมกันค่ะส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรตามมาดูกันได้ในคลิปหน้านะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ